แล้วท่วมทุกบ้านในบ้านมันมีบ้านไม่ท่วมว่าน้ำท่วมทุกบ้านอย่างเงี้ยโอ้โหร้านมาวางดูแล้วนั่นน่ะยกร้านค้ามาวางแล้วโอ้ของกำนันเละเลยไอ้ปืนไอ้ดูกันนั่งเขาฮะใครไม่เล่าไม่มีใครเชื่อเมื่อกี้ตอนผมมาผมยังไม่เชื่อเลยที่เวลาไม่มีชาวบ้านมาพูดบอกเฮ้ยอยู่ไม่ได้ใช่เขาบอกเลยเขาสอนเลยว่าถ้ามันมาอย่างนี้นะถ้ามานี่ปุ๊บให้ออกเลยเขาสอนเมื่อกี้ทุกอย่างมันต้องเอาเหตุการณ์จริงคนทฤษฎีมันใช้ไม่ได้หรอกมันต้องปฏิบัติครับแล้วเราจะได้รู้ครับแล้วเราจะได้อีกได้ครับอันนี้มันก็เป็นบทเรียนสอนเราครับผมให้เราสู้แบบ